เปิดรูทเส้นทางขับรถเที่ยวในทิเบตที่สวยที่สุดของ Viewfinder กับการเดินทาง700กิโลเมตรบนเส้นทางชนบทที่ไม่ซ้ำเดิมว้าวทุกเมืองเจ๋งทุกจุดแวะมันทุกที่เลยอึ้งเลยกับความสวยงามของทานน้ำแข็งที่ทิเบตครับมันเพอร์เฟกต์มากๆเลยเป็นเส้นทางที่ดีมากๆเลยนะถือว่าตรงนี้เป็นพิกัดของการมาเหยียบหลังคาโลกที่ผมชอบมากๆเลยนี่คือทิเบตหน่อยพาไปเที่ยวไหนมาแล้วไม่รู้ตั้งหลายวัน EP สุดท้ายเนี่ยเจ๋งสุดแล้วเช้านี้เราจะออกจากเมืองติงกรีนะครับย้อนกลับไปที่ชิกาเซ่แล้วก็จะไปดูทานน้ำแข็งก่อนที่จะเข้าลาซา EP นี้เราก็จะต้องผ่านความสูง 5,000 เมตรอีกแล้วเดี๋ยวไปดูว่า 5,000 เมตรวันนี้จะแพ้ความสูงเหมือนวันก่อนหรือเปล่าบรรยากาศสองข้างทางจากเมืองทิงรี่ย้อนกลับไปเมืองชิกาเซ่เนี่ยนะครับผมขับรถบนถนนที่ไม่ซ้ำกับเส้นเดิมถึงจะอ้อมหน่อยแล้วก็ไกลกว่าถนนสายหลักแต่ถนนเส้นนี้ผมบอกเลยว่าเป็นถนนที่พาเราไปสัมผัสความเป็นทิเบตจริงๆพอเราเริ่มออกเดินทางกันมาเนี่ยนะครับขับมาประมาณ90กิโลเนี่ยเราก็จะมาถึงกัตโซลาพาสตรงนี้เนี่ยเป็นจุดพักรถที่มีความสูง 5,240 เมตรมันหายใจไม่ทันจริงๆเกือบช็อกตอนนี้คืออยู่บนพาส 5,200 แต่หนาวมากหิมะตกเดี๋ยวก็เลยต้องรื้อของจากทรัคลงมาถูกมือเอาไม่ไหวนี่คือข้อดีของการที่เรามีทัวร์ที่ arrange ให้เรามีทรัคตามตลอดซึ่งทิเบตวิสตาก็ arrange ให้เราแบบดีที่สุดตอนนี้ทุกคนหนาวมากอยู่บนพาสเจอร้านกาแฟหนาวมากสั่นดุกดิกดุกดิกดุกดิกวันนี้ยอมแพ้วันนี้ยอมแพ้อุตส่าห์ประกาศเมื่อวานว่าเมื่อวานหนาวสุดอ๋อไม่ใช่วันนี้หนาวสุดนี่หนักกว่าอีกโอ้รักโอ้รักโอ้ขอรักทุกคนขอรักทุกคนโอ้รักไม่ได้รักกันนะคุณหนาวหนาวไปไม่ได้รักกันนะคุณหนาวแต่ไบเกอร์ซนๆแบบผมเนี่ยขี่รถทางดำมาหลายวันครับไม่ได้เจอพิกัดนอกเส้นทางเลยผมก็เลยลองถามไกด์ดูว่าผมจะเอารถเนี่ยขี่ขึ้นไปบนยอดเขาที่ผมเห็นธงมนตรานั้นได้หรือเปล่าไกด์ของเราก็ไปถามกับเจ้าถิ่นครับเขาบอกว่าเราสามารถขี่รถขึ้นไปได้ถ้าคุณกล้าพอแหมท้ามาแบบนี้เราก็ต้องขึ้นไปสิครับวันนี้ขอดันเนินขึ้นไปดูวิวท่ามกลางอากาศติดลบและหิมะตกกันที่ทิเบตแบบนี้หน่อยความสูงของพาสตรงนี้ 5,400 สวยมากๆเลยไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะเดี๋ยวจะหาชื่อพาสมาให้แต่อยู่ระหว่างทางเมืองติงรี่กลับไปเมืองลดเซ่สวยเลยอ่ะชอบมากยังมีหิมะแปะๆอยู่ตามจุดต่างๆนะครับแล้วก็อากาศประมาณติดลบและนี่ก็คือบรรยากาศบนยอดเขาที่มีความสูงกว่า 5,400 เมตรที่มีวิวภูเขาสีน้ำตาลสุดลูกหูลูกตาและสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้เมื่อมาถึงทิเบตผมก็จะเห็นธงมนตราบนหลังคาบ้านคนแล้วก็เห็นในจุดยอดเขาเท่านั้นซึ่งเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยการที่จะติดธงบนยอดเขาตามความเชื่อของคนทิเบตมันเป็นการให้ความเคารพแล้วก็เป็นการเชื่อมต่อกับธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนท้องฟ้าเพราะธงมนตราจะแพร่กระจายบทสวดมนต์และก็ความปรารถนาดีของคนทิเบตไปตามสายลม บ
มากเลยครับก็ถ้าเรามาทิเบตเนาะอย่าไปเที่ยวในเมืองในหมู่บ้านในอะไรที่เป็นเมืองอ่ะคือมันจะมีหมู่บ้านดั้งเดิมที่เป็นของทิเบตจริงๆที่เป็นเมืองเก่าอันนั้นน่าเที่ยวแต่ถ้าเป็นแบบที่เป็นเมืองที่เขามาพัฒนาแล้วอ่ะผมว่ามันดูแล้วความเป็นทิเบตมันหายไปแต่ธรรมชาติที่นี่ยังสวยแล้วก็สมบูรณ์อยู่ลงไปถ่ายรูปเปล่ามีคนถามผมครับว่าทิเบตมีป่าไหมผมอาจจะตอบได้เต็มปากว่าไม่มีครับมีแค่ต้นไม้ที่ชาวบ้านเข้ามาช่วยกันปลูกเพราะเขาออกนโยบายว่าทุกๆปีชาวบ้าน1คนต้องปลูกต้นไม้ 3-4 ต้นเขาก็จะเอาต้นไม้ที่มันขึ้นง่ายๆแถวๆนี้นะฮะมาปลูกจะมีต้นไม้แค่นี้เป็นหย่อมๆมันจะไม่เป็นผืนป่าคือวันนี้เรามาในวันที่เป็นฟูลมูนพอดีเราก็จะเห็นคนที่เขาอยู่ข้างถนนเนี่ยเดินกันเยอะมากๆอ่ะเพราะว่าภูเขาลูกนี้เป็นภูเขาที่แบบศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาก็จะเดินประมาณ 7-8 ชั่วโมงสวดมนต์ไปด้วยให้โลกสงบสุข ในช่วงที่เราเดินทางกันมาทิเบตเนี่ยคือเดือนพฤษภาคมชาวทิเบตเนี่ยเขาจะฉลองเทศกาลซากาดาว่ากัน1 เดือนเต็มๆในภาษาทิเบตเนี่ยซากาเนี่ยแปลว่าดวงดาวและดาว่าเนี่ยแปลว่าเดือน4ซากาดาว่าก็เลยหมายถึงเดือนที่4ตามปฏิทินจันทรคติของทิเบตที่เป็นช่วงเวลาระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญของพระพุทธเจ้าที่ท่านประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในเดือนเดียวกันทำให้วันที่ผมมาเนี่ยเป็นช่วงพีคมากๆของเทศกาลครับ เดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยวกันชิกาเซ่เนี่ยเป็นเมืองสำคัญนะครับที่อยู่ที่ทิเบตนะฮะไกด์เรากำลังจะหารถเล็กๆให้เรานั่งบนรถไฟฟ้าเดี๋ยวจะขึ้นไปนั่งรถคันนี้แหละ You sitting with me in the back Oh okay Can we fit 3 people He says 3 people. Alright โอ้โหเล็กดี So this is like a taxi Yeah, it's like a taxi. เล็กมากนะครับอยากให้ดูนะฮะนี่ตากล้องของเราก็นั่งเบียดอยู่ข้างหน้านี่นะครับ How important of Shikase Shikase is the pure farmer's place. Uh-huh. So Shika means actually it's a farm. Ze means Shikase means it's a top. Top. It means like it says top of the farmer place. โอเคเขาบอกว่าเมืองชิกาเซ่เนี่ยเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำเพราะว่าคำว่าชิกาเซ่เนี่ยก็คือแปลว่าปลูกพืชได้ดีเป็นท็อปของการปลูกพืชโดยเฉพาะข้าวบาเล่นะครับแล้วก็ที่เนี่ยนะฮะก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางของการเดินทางการค้าด้วยไม่ว่าใครจะไปใครจะมาเนี่ยก็จะมาเริ่มต้นกันที่นี่ด้วยถ้าใครที่อยากจะไป Everest Base Camp อย่างที่เราเพิ่งไปมาเนี่ยนะครับชิกาเซ่เนี่ยก็คือเป็นเซ็นเตอร์ so do you have to ask for a permit in Shikase to go to Everest Base Camp right Yes. and also for Kailash too right Yes. อ๋อก็คือ So all the permit all have to make in Shikase because Alright. Shikase, this Everest Mountain, Kailash Mountains, all under the Shikase province. alright oh it's under Shikase province just by it's very big so do we have to pay now Yeah. okay how much 10 yuan. 10 หยวนก็คือนั่งรถมาจากโรงแรมก็จ่าย10 หยวนนะครับโอเค thank you โอ้โหอยากให้ดูข้างในเดี๋ยวเราจะเข้าไปยิ่งใหญ่มากพวกเรา Now we are in front of the Dashlambo at the Rocking Street area. Rocking Street, And this is the most of the original, all the Tibetan peoples we came here for the pilgrimage. It's very popular place. like Jokang in Lhasa Center of the Lhasa city, same as like Chokang. what is So that this is the Tibetan incense, and this kind of incense have many different types of the herbals. This is one of the type, and it's called juniper trees. And they once they become make it dry, okay and they will burn it in Okay, before where- the temple. อันนี้ก็คือมีจะเป็นคล้ายๆแบบต้นไม้สมุนไพรเขาก็จะมีที่ให้เราแบบเอามาบูชาพระตรงนี้นะครับก็คือเอามาเผานั่นแหละนะครับเพื่อให้เกิดกลิ่นนะครับก็เป็นกำยานนั่นแหละแต่ปกติเราเห็นกำยานมาเป็นก้อนแล้วใช่ไหม
แต่อันนี้กำยานคือมาในลักษณะของต้นไม้ครับนี่แบบเนี้ยเนี่ยเขาจะทำมาแบบนี้เลย so Okay, what so what is the difference between these two This one is already dried one. Dry and this one. one is not dried. so yes. it make different kind of scent The fresh one is smells much better. โอเคเดี๋ยว Yes. ก็คือเขาบอกว่าอันที่สดอย่างที่ผมซื้อเนี่ยก็จะกลิ่นดีกว่าวิธีการทำยังไงเดี๋ยวมาดู อันนี้คือเตาที่ไม่เคยดับเลยนะครับ Like this, and we put inside here. And then between this we say San Solo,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  San Solo. ซานโซโลit's gonna It burn says it's a glory for the God. ซานโซโล Glory of the Buddha. Glory Glory for of the the Buddha. God. โอเคซานโซโลก็คือตามประเพณีเขาบอกว่าถ้าเรามาเอากำยานอันนี้นะครับใส่เข้าไปในเตาเผาอันนี้นะครับเขาบอกว่าจะเป็นการไล่สิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายเราก่อนที่เขาจะเข้าไปในวัดนะครับร้อนซานโซโล What are you doing? Is it water? It's water, and then so this is the water actually. Uh-huh. It's putting here. It says like a offering. Offering. And then beside offering it can flame down and then smokes go out. Go out อ๋อโอ้เจ๋งนะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูในวัดด้วยว่าเป็นยังไง ไปจ้าทีมไกด์ของเราบอกว่าเขาจะพาเราเดินไปดูจุดชมวิวที่จะเห็นทั้งวัดแล้วก็ทั้งเมืองชิกาเซ่เลยนะครับ What importance of this stupa? So this is now we are going to see the stupa here, and also the people turn around for 3 times and then go through that way. And this stupa is represent for the villa of time stupa, and also inside have many scriptures. So that's why it's become a very holy. Very holy stupa. เราบอกว่าให้สังเกตเจดีย์ดีๆนะครับที่นี่เขาจะมีเจดีย์2สไตล์นะถ้าเป็นเจดีย์กลมๆแบบที่เราเห็นอันก่อนเนี่ยก็คือเจดีย์ที่เป็นสไตล์ของทิเบตยุคแรกๆแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับอันนี้คือเจดีย์ทรงสไตล์ของอินเดียนะครับคือศาสนาพุทธที่ทิเบตเนี่ยมาจากอินเดียนะครับแน่ทุกที่ศาสนาพุทธก็มาจากอินเดียทั้งนั้นแหละศรัทธาเลยนะครับว่าฝนตกขนาดไหนนะครับ คนที่นี่เขาก็ยังเดินมาแสวงบุญนะครับไม่หยุดหย่อนนะครับเดินวนกันไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ไหวแล้วนะครับเราเดินลงแล้วตอนนี้เรามาที่วัดแล้วครับด้านหน้าของวัดนะฮะตาชินลุนบุโมนาสทรีซึ่งก็บอกว่าเป็นวัดที่แบบสำคัญมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับเป็นโมนาสทรีนะฮะก็คือมีพระลามะมาเรียนรู้ธรรมะที่นี่จริงๆสร้างโดยดาไลลามะองค์แรกนะครับเก่าแก่มากๆนะครับแต่ศตวรรษที่4นะคือเก่ามากอ่ะหลังจากพุทธศาสนาเกิดมาเพียงแค่400 ปีนะครับผมโอ้สุดยอดอ่ะใหญ่มากๆอยากจะให้ดูเลยนะครับว่ามันใหญ่จริงๆนะครับเป็นวัดที่ใหญ่มากนี่ดูสิฮะดูทางตรงเข้าไปสิฮะเข้าไปเมื่อก่อนก็เคยเป็นคล้ายๆเมืองที่คนมาอยู่อาศัยนี่แหละพระรามะก็จะมาอาศัยอยู่บริเวณนี้ใหญ่มากใหญ่จริงครับไม่น่าเชื่อว่าจะได้มาเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิตเดินเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า ทาชิลุนโปเป็นวัดของนิกายเกลุกเป็นวัดที่ทาไลลามะองค์ที่1สร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นวัดที่กว้างใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆมีความสำคัญกับชาวทิเบตเหมือนวัดโจคังเลยและวัดทาชิลุนโปเนี่ยมีพระลามะแล้วก็แม่ชีอาศัยอยู่หลายร้อยรูปซึ่งพระวัดนี้แตกต่างจากวัดอื่นๆพระลามะจะสวมหมวกสีเหลืองและใส่รองเท้าสไตล์ดั้งเดิมที่สูงขึ้นมาเกือบถึงหัวเข่าที่ใส่แบบนี้ก็เพื่อความอบอุ่นและเป็นการรักษาแบบแผนดั้งเดิมของนิกายเกลุกที่สืบทอดกันมาเป็นพันปีอันนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นชีนะครับเขาก็จะเขียนแบบเขาอะไรคล้ายๆแบบบทมนตราหรือยันน่ะให้กับเราให้เราพกไปด้วยฟอร์เราพูดรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
Also, she write you here for the long life for you and your family and all members. According to the, in Tibet nowadays, not that much can see the nuns. So especially here, we have chance to see these nuns, and then the amount of the nuns and the monks. It's like 99% to 1 Yes, something like this. Yes, so it's 5% nowadays. บอกว่าหายากมากนะครับที่เราได้เจอชีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพระลามะผู้ชายมากกว่า You wanna have some tea? Yeah, ask you for tea if you want. yes I'll try อย่างเค็มมาก ใครที่คิดจะมากินนมทิเบตนะฮะ นมมิ้วนี่นะครับเค็มมาก salty Yeah, it's salty. so this like a house of nuts This is the prayer hall. oh very hot Right in there. okay So according Only to nuns. Only nuns. okay So the nuns and the monks, the average is the nun is much less. okay So that's why they have no much big space like a monastery, Okay. and they have their own small temples. โอเค ก็คือเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นแบบวัดของชีอย่างเดียวเลย ก็คือเขาก็จะมาสวดมนต์ที่นี่นะครับ เปิดให้คนนอกเนี่ยเข้ามาเยี่ยม แล้วก็เข้ามาแบบไหว้พระ เข้ามาถวายของเข้ามาขอยันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีวิธีปฏิบัติเหมือนพระรามะปกติแหละ ก็คือจะมีการสวดมนต์กันปกติ ก็ซึ่งก็บอกว่าน้อยมากๆเลยนะ ที่จะเป็นโมนาสทรีเล็กๆแบบเนี้ยที่เป็นของชีนี่เราโชคดีนะที่ได้มาเห็น ตอนแรกนึกว่ามีแต่พระละมะแรปเหมือนแรปเลยเหมือนร้องเพลงแรปเลยนะเอาล่ะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังเมืองชื่อกันเซ่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากชิกาเซ่นะครับกันเซ่ก็จะมีป้อมปราการอยู่ไฮไลท์คือเราจะได้เห็นกับทานน้ำแข็งแล้วก็สิ่งสวยๆงามๆรอบๆเมืองลาซาเป็นหนึ่งในเส้นทางกลับที่เรามาทางหนึ่งแล้วกลับอีกทางหนึ่งเขาบอกว่าตรงนั้นน่ะสวยจริง วันนี้เป็นวันที่ระยะทางจะสั้นที่สุดครับจากเมืองชิกาเซ่ไปยังเมืองเกียนเซ่ระยะทางประมาณแค่90กิโลเท่านั้นบนถนนชนบท S204 วันนี้ถือเป็นวันแรกที่เราขับรถกันน้อยมากแล้วก็ชิลๆเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะขับขี่กันวันละ200ถึง300กิโลเดี๋ยวไปดูกันว่าเมืองเกียนเซ่ที่เขาบอกว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำของทิเบตเนี่ยจะมีพิกัดตรงไหนให้เราแวะเที่ยวได้บ้าง ตอนนี้เรามาถึงเมืองเกียนเซ่แล้วครับเกียนเซ่นี่ก็คือใต้ลงมาจากลาซานะแล้วก็ออกมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้มันก็เป็นเหมือนเมืองหน้าด่านนะครับเขาก็จะมาสร้างป้อมปราการเอาไว้แล้วก็เป็นที่อยู่ของนักปกครองแล้วก็มีทหารอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นจุดเด่นเป็นซิกเนเจอร์เลยมันจะเป็นภูเขาตั้งอยู่แล้วก็จะเป็นคล้ายๆป้อมอยู่ข้างบนนะครับถ้าเผื่อเราจะขับรถกลับไปยังเมืองลาซาในรูทของทางกลับจากเอเวอเรสต์เบสแคมป์อย่างที่เราทำเนี่ยเมืองเกียนเซ่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเมืองที่มาแวะพักผ่อนแล้วก็แวะเที่ยวได้แต่วันนี้เรามาชิลๆดูป้อมแล้วก็หามุมสวยๆแล้วเดี๋ยวสไตล์วิวไฟเดอร์เดี๋ยวเราจะไปหามุมที่คนไม่เคยไปความสุขของไบเกอร์แบบผมเนี่ยนะครับจะมีอะไรมากไปกว่าได้ค้นหาเส้นทางใหม่ๆพิกัดชมวิวใหม่ๆมุมแปลกๆที่เราไม่เคยไปจริงๆมันเป็นความชอบส่วนตัวและมันก็เป็นเสน่ห์ของการขี่รถเที่ยวที่ผมชอบมากๆชอบจนใช้คำว่าเสพติดความสุขกับการทำกิจกรรมแบบนี้เลย ตรง
นี้วิวดีมากเลยครับตรงเนี้ยเป็นวัดที่เคยเจริญรุ่งเรืองมากๆในยุคที่ทิเบตปกครองตนเองอยู่นะครับพอมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองปุ๊บเนี่ยเขาก็ย้ายลงไปแล้วก็ไปรวมอยู่ข้างล่าง ก็ทำให้ตรงเนี้ยถูกทิ้งร้างมีแต่แม่ชีอยู่ไม่กี่องค์เท่านั้นเงินบริจาคก็น้อยแต่ว่าเป็นจุดที่สวยที่สุดผมบอกได้เลยว่ามุมมันสูงที่สุดมันเห็นเกียนเซ่ทั้งเมืองเลยเห็นวัดอันยิ่งใหญ่แล้วก็เห็นป้อมเกียนเซ่เมื่อกี้ด้วยนะครับฉะนั้นผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เหมาะกับวิวไฟเดอร์มากๆมุมประหลาดที่ใครเขาไม่มากันที่เมืองเกียนเซ่เนี่ยนะครับมี1พิกัดที่คุณต้องไปนั่นก็คือเปกอโชเดโมนาสทรีที่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่15ซึ่งในวันที่เราไปเนี่ยนะครับโชคดีมากๆเราได้ดูชัมแดนซ์เป็นการเต้นรำในเทศกาลสำคัญทางศาสนาของวัดนี้และก็ของทิเบตเพื่อกำจัดวิญญาณอันชั่วร้ายและก็เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลซึ่งพระลามะเนี่ยนะครับก็จะมาเต้นรำใส่ชุดสไตล์โบราณใส่หน้ากากแทนตัวเองเป็นเทพเจ้าวิญญาณหรือสัตว์ต่างๆที่มีในตำนานและเรื่องเล่าความเชื่อของชาวทิเบตซึ่งหน้ากากนี่นะครับก็จะเป็นตัวแทนของพลังอันศักดิ์สิทธิ์และจะคอยปกป้องพลังอันชั่วร้ายส่วนในเครื่องดนตรีที่พระลามะกำลังเป่านี่นะครับเรียกว่าดุนเซนจะเป็นท่อยาวๆเอาไว้เป่าในพิธีการสำคัญทางศาสนาโดยเฉพาะและในวันนี้ก็มีผู้แสวงบุญชาวทิเบตจากทั่วทุกสารทิศเนี่ยมาร่วมงานกันอย่างแน่นหนาที่เปกอโชเดโมนาสทรีแห่งนี้และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดในเปกอโชเดโมนาสทรีก็คือคุมบุมสตูบาสถูปศักดิ์สิทธิ์ของเมืองเกียนเซ่ที่ผสมผสานศิลปะและก็สถาปัตยกรรมของทิเบตเนปาลแล้วก็อินเดียเอาไว้ด้วยกันเป็นสถูปอันยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆถ้าเผื่อใครที่ผ่านมาเมืองเกียนเซ่ก็ห้ามพลาดที่จะมาเที่ยวโมนาสทรีนี้เด็ดขาดว้าววันนี้เป็นวันสุดท้ายของการขี่รถแล้วครับเราจะออกจากเกียนเซ่นะนี่คือป้อมเกียนเซ่ครับข้างหลังจะเห็นป้อมอยู่เราจะออกจากเกียนเซ่มุ่งหน้าไปที่ภูเขาหิมะแล้วก็ไปที่ทะเลสาบกันก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะมุ่งหน้ากลับไปยังเมืองหลวงเมืองลาซาวันนี้เราจะเดินทางกันบนเส้นทางชนบทหมายเลข S307 หรือที่เขาเรียกว่าชิมิล่าพาสเป็นเส้นทางที่ไกด์ของเราแอบกระซิบมาบอกว่าจะเป็นเส้นทางที่สวยที่สุดในทริปนี้ของเราผมอยากจะบอกว่าเส้นทางในวันนี้เป็นไฮไลท์ของการมาขับขี่รถในทิเบตและก็รูทเที่ยวรูทนี้เนี่ยถ้าไม่มาเนี่ยก็ถือว่าพลาดครับมาไม่ถึงทิเบตเป็นไงมี FC เป็นคนจีนด้วย This is the water from the glacier from the inside. Then this water is normally used dam power station. This is the power station downstairs the village Manak power station. The water from the glacier. This is not lake. Looks like a lake, but this is not lake. From the inside there's a lot of glacier. So that's why this water used to the power station. ซื้ออะไรกันเนี่ยซื้ออะไรกันคะคุณบี ได้ซิงกิ้งโบอีกอันหนึ่งครับ ว้าว ในเมือง อันนี้เท่าไหร่ ในเมืองอันจิดเดียว 950 หยวน อันนี้ต่อได้เหลือ 250 เอาแล้วเอาไม้ไปยัง เอาไปแล้วนี่ ถูกกว่ามากมายเลยอ่ะ ถูกกว่ามาก ใช่ไหมคะ รู้สึกเหมือนในเมืองโดนหลอกนะสองคนเลย ตรงนี้ก็โดน เลยต้องไปถัวเฉลี่ย รู้สึกเหมือนในเมืองโดนหรอตรงนี้ก็โดนนะฮะ
คือตอนนี้อุณหภูมิประมาณ9องศาเนาะแต่ว่าแดดเนี่ยรู้สึกเหมือนประมาณสัก35หน้าไหม้เลยผมว่ามันเป็นภาวะโลกร้อนที่รุนแรงมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าเราสังเกตดีๆเมื่อกี้เราขับรถมาเราเห็นยอดภูเขาที่เป็นหิมะแป๊บเดียวฮะหิมะละลายไปแล้วแล้วตอนกลางคืนเนี่ยมันเย็นเดี๋ยวมันก็ตกใหม่แต่ว่าพอมาสายๆปุ๊บมันก็ละลายเลยแบบเนี้ยแล้วเขาบอกว่าทานน้ำแข็งที่เคยมีอยู่เยอะมากๆในทิเบตแล้วก็บนเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยในช่วง20ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันหายไปถึงประมาณ 70% น่ากลัวนะครับเมื่อมันหายไปจากการที่มันเกาะภูเขาไว้มันก็ต้องลงไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในโลกใบนี้มันก็จะกลายเป็นพายุหิมะพายุฝนหรือไม่ก็กลายเป็นน้ำท่วมโลกแล้วที่ราบสูงทิเบตเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเต็มๆเพราะว่าน้ำที่เขาใช้ทั้งหมดในการทำการเกษตรเนี่ยมาจากน้ำแข็งที่อยู่บนเทือกเขาหิมะมันเริ่มละลายไปหมดก็ทำให้ไม่มีน้ำใช้และที่เนี้ยก็จะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิของโลกใบนี้ด้วยก็เมื่อมันแปรปรวนขึ้นมาเนี่ยโลกใบนี้มันก็จะแปรปรวนไปด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำตาของหิมาลัยจริงๆแล้วพิยศมันมองพิยศแล้ว ไอ้ตัวน้อยตรงนี้เป็นทุ่งหญ้าสวยมากๆเลยครับก็มันเป็นคล้ายๆกับลานที่เขาเอาไว้เลี้ยงแยกกันนะแล้วก็วิวเนี่ยสวยมากเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นภูเขาคาโลล่านะครับซึ่งคาโลล่าเนี่ยเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของคนทิเบตนะครับเหมือนเมาส์ไกลาดนะครับห้ามมีคนปีนขึ้นไปเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่ามีเทพเจ้าอยู่บนนั้นนะครับแล้วก็การเดินทางของเราในวันนี้เราก็จะเดินทางข้ามพาสของเทือกเขาคาโลล่าด้วยซึ่งจะได้เห็นทานน้ำแข็งใกล้ๆด้วยนะแต่ผมชอบตรงทุ่งตรงนี้นะมันแบบมันว้าวมากเลยทำอะไรนะคะพี่เอิร์ธ กำลังจะหาตัวมามอสครับ มาหมอดนี่คือรูมันเหรอ ใช่ครับ นี่น่าจะเป็นรูมัน แต่ว่าไม่อยากเสียสละนิ้วตัวเอง นี่ขนมมีขนมฉันรอแป๊บนึง แต่ละรูแล้วกันเนาะ แต่ละรูมารูนี้ นี่คือ ล่อ ขนมรอหนูนาแถวบ้านเอิญหนูนาบอกใช่ไหมพี่ตุ้มเห็นแล้วฮะ 2 ตัว แล้วมันก็ตกใจพวกเราเพราะพวกเรามากันเยอะมอเตอร์ไซค์ จริงๆเราขับมาบนถนนนะเราไม่ได้ว่าขับมาแบบเลอะเทอะมันเป็นเส้นทางขับมอเตอร์ไซค์เป็นเส้นทางถนนที่เขาใช้แล้วจังหวะว่าไอ้บ้านอันนี้มันอยู่ตรงนี้เราก็มีหมู่บ้าน เราก็ไม่ได้เป็นรบกวนอะไรมันถูกไหมล่ะไหนลงไปแล้วไหนวะ ไปแล้ว ไหนอะวิ่งลงไปรูนู้นแล้ว ก็อย่างนี้สิจ้าตุงเรียบนั่นแหละถึงจะเป็นทิเบตจริงๆได้เคสมาอย่างทนครับคือเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้กล้องใต้น้ำจะใส่กระเป๋ามิลลิแกนอยู่แล้วกระเป๋ามิลลิแกนเนี่ยเป็นกระเป๋าที่มันทนมากๆนะครับเคสแบบมิลลิแกนเนี่ยมันก็ทนอยู่แล้วนี่ครับ1 2 3เป็นไงครับทนฮะไม่เป็นไรเกิดขึ้นเลยนี่เห็นไหมฮะตัว iPhone ไม่เป็นไรหน้าจอแค่เป่ามันออกไปไบเกอร์อย่างผมนะครับ เวลาเดินทางเราใช้มือถือสำคัญที่สุดเลยคือเราใช้แอปพลิเคชันนำทาง Map.me นะครับ Map.me ก็จะเป็นตัวที่นำทางเราตลอดว่าเราอยู่ตรงไหนจะไปไหนยังไงนะครับคือคนขี่มอเตอร์ไซค์อย่างผมอะทำโทรศัพท์ตกเป็นเรื่องปกติผมต้องการเคสที่ทนจริง
ทำกิจกรรม outdoor อ่ะเคสต้องทน ใครที่กำลังตามหาเคสโทรศัพท์เท่ๆ กันกระแทกได้แบบขั้นสุด ผมแนะนำเคส Build to Protect ของ Pelican ที่สืบทอด DNA มาจากกล่องนิรภัยสุดแกร่ง นอกจากเคสโทรศัพท์แล้ว เขาก็ยังมีอุปกรณ์เสริมสำหรับสายเที่ยว สายลุย สายเท่ ทั้ง MagSafe Walletเคส AirTag ถ้าใครสนใจที่จะสั่งซื้อแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ 425degree.comอึ้งเลยกับความสวยงามของทานน้ำแข็งที่ทิเบตครับ นี่คือครั้งแรกนะที่เห็นทานน้ำแข็งที่ทิเบตเขาบอกว่าทุกๆ1 ปีเนี่ยมันจะหายไป 5-7 เมตร มันก็จะเหมือนกับโลกร้อนอ่ะมันก็จะล่นไปเรื่อยๆตรงนี้เราเลี้ยวมาแอบจอดตรงที่อยู่ติดกับลำธารนะครับที่มาจากทานน้ำแข็งขอเดินไปสัมผัสลำธารซะหน่อยตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ผมรู้สึกประทับใจที่สุดในทริปนี้นะครับประทับใจมากกว่า EBC นะเพราะ EBC เนี่ยตรง Everest อ่ะมันเป็นทัวริสต์ไปหน่อยมันเป็นการพัฒนาแบบที่จีนพัฒนาแบบสำหรับผมรู้สึกว่ามันวุ่นวายไปนิดนึงผมว่าตรงนี้ธรรมชาติดีทานน้ำแข็งคาวล่าอยู่สูง 5,000 เมตร เป็นทานน้ำแข็งที่ผมเข้าไปได้ใกล้มากที่สุดเท่าที่ผมเคยไปเจอมาเลย แนะนำว่าอยากให้รีบมาเที่ยวกันนะครับ เพราะว่าด้วยภาวะโลกร้อนที่ทำให้ธรรมชาติเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว มันทำให้ทานน้ำแข็งที่ธรรมชาติใช้เวลาสร้างมาเป็นหมื่นล้านปีเนี่ยมันค่อยๆละลายหายไปตรงนี้แบบเป็นทะเลสาบที่เจ๋งมากเลยนะยำดรุกเนี่ยน้ำมันใสแบบตรงขอบเนี่ยมันเป็นหลายเลเยอร์มากอันนี้เป็นโคลนเนี่ยเดี๋ยวเหยียบให้ดูเนี่ยโคลนเนี่ยประทับรอยเท้าไว้แล้วเป็นโคลนแข็งๆไม่ใช่โคลนแบบนิ่มๆเป็นโคลนตรงนี้เป็นหินถัดไปอีกหน่อยเป็นน่าจะหญ้าทะเลเจ๋งดีอ่ะค่อยได้ความรู้สึกว่านี่คือทิเบตหน่อยพาไปเที่ยวไหนมาแล้วไม่รู้ตั้งหลายวัน EP สุดท้ายเนี่ยเจ๋งสุดแล้วบอกเลยนะครับว่าใครมาลาซานะครับขับรถเที่ยววนรอบๆลาซาก่อนแล้วก็ถ้ามีเวลาค่อยไป Everest Base Camp เพราะไม่งั้นมันจะกินเวลาคุณเยอะมากๆมันเพอร์เฟกต์มากๆเลยเป็นเส้นทางที่ดีมากๆเลยนะถือว่าตรงนี้เป็นพิกัดของการมาเหยียบหลังคาโลกที่ผมชอบมากๆเลยมาที่ใหม่หยิบจานก่อนนี่ไม่ออกสปาโคนทำอะไรนะพี่ โอ้ยออกสปาโคน โอ้ ทาหน้าดิ ทาเร็ว มา อยู่เพิ่มด้วยเร็ว มาของมันล้างได้เล่นๆไม่เถอะนะไม่สนุกไป มาไม่ออกนะ อยู่ร้านอาหารจะตายห่า ไม่ออกนะ แค่ทำทุกคนดิ อ่ะป้ายหมดเลยป้าย3 จาน3 ขีด เอา3 ขีดนะ 3 ขีดนะ ไอ้กัน มึงมานี่ ทำไมไม่ทำทุกคนไปเลยพี่เนี่ยเขาไม่เอาใจแล้ว เอาคนสุดท้ายพอกูรอดมึงเชื่อกับกูรอด โอ้น้อยออก น้อยออกก่อนน้อยออกก่อน น้อยออกก่อนจนเหลือ2 คนสุดท้าย โอเค ยี่ชูกันไป ไม่ต้องนะ ตลาดติด พร้อมนะ ไม่ต้องผมอยากเล่น ไม่ได้ สิทธิพิเศษ กูอยากเล่น ต้อง2 คนพี่2 คนดีกว่า ต้องสามก็2 คน สุดท้ายไง 2 คนสุดท้ายเฮ้ยพี่ค่อยแถมไป โอ้ น้อยออกน้อยออก ขาวอ้าวขาว 3 คนเมื่อเราออกแล้วเราออกแล้ว เฮ้ย เอ้า อันนี้ออกเหรอ รอดแล้ว รอดเหรอ เหลือใคร เดี๋ยวเหลือใคร ไม่ออกก็คือออกไงนี่ไง ไม่ใช่ เ
เอามันอย่าเล่นโอ้ยออกให้เหลือ2 คน พี่กายเข้าไปอีกพี่กายเข้าไปอีกเอาเว้ย ก็3 คนนี่แหละไม่ต้องเล่นเที่ยงแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ใหญ่ อีปิก้อนเลยอ่ะอย่าเลอะชิปด้วยอย่าเลอะชุดนะมาจะไปจุ่มน้ำหน่อยเยี่ยมก่อนแก้มันแหละเยี่ยมได้ไม่เลยล้างได้มาชิมเนี่ยลิ้นชิมเนี่ยมาพร้อมอย่าละเลงหัวอะไรเหี้ยเป็นมาคลีเลยน้ำกันหน่อยมา 1 2ชึบแล้วลิ้น อันนี้วิดีโอโอเค มาเข้าปาก ในทิเบตนี่นะครับก็มีทะเลสาบมากถึง 1,500 แห่งและทะเลสาบยำดรกที่เราเห็นนี่ก็เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่อันดับต้นๆของทิเบตและเป็นหนึ่งในทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ของทิเบตอีกด้วยปัจจุบันทะเลสาบยำดรกเนี่ยนะครับมีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากมีการละลายของธารน้ำแข็งแล้วก็ไหลลงมารวมที่ทะเลสาบแห่งนี้มากขึ้นจากปกติมากๆภาวะโลกร้อนก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้น้ำของทะเลสาบแห่งนี้สูงขึ้นส่วนผลจากการที่มีน้ำในทะเลสาบเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมีอุณหภูมิน้ำอุ่นขึ้นทำให้พืชและสัตว์น้ำเนี่ยสามารถอาศัยแล้วก็เติบโตในทะเลสาบได้ดีกว่าเดิมซึ่งก็เป็นข้อดีที่ชาวบ้านที่นี่เขาชอบกันซึ่งในข้อเสียของภาวะโลกร้อนเนี่ยก็ยังมีข้อดีเล็กๆที่แอบแฝงอยู่ เป็นเส้นทางที่สวยนะสวยมากๆเลยแล้วก็มันเป็นพาสที่จะข้ามจากทะเลสาบเข้าไปในลาซาแล้วข้ามไปเนี่ยเขาบอกว่าจะเห็นแม่น้ำกว้างๆด้วยก็จะเป็นแบบเส้นทางที่แบบอยู่ใกล้ลาซาถ้าเผื่อใครที่มาลาซาแล้วก็ผมว่าออกมาเที่ยวเส้นเนี้ยคุ้มค่าเลยอะจบทริปจบวันเดี๋ยวจะเอารถไปคืนแล้วได้กลับไปหาลูกสักทีจริงๆเป้าหมายในทริปนี้ของผมนะคือ1คือผมอยากมาเห็นอารยธรรมของทิเบตนะครับแล้วก็อยากไปพิชิต Everest Base Camp นั่นคือแพชชั่นของผมซึ่งเราก็ทำสำเร็จแหละแต่บอกตรงนี้เลยว่าไม่ตรงปกคือถ้าอยากจะดูความเป็นทิเบตแบบน่ารักทิเบตจริงๆอ่ะไปดูที่อินเดียเหอะไปดูที่เลลาดักจะไปดูที่สปีติหรือไปดูที่เนปาลนะฮะมุสตางเนี่ยผมว่าแบบความเป็นทิเบตของเขาแบบมันน่ารักมากอ่ะแล้วก็สิคิมด้วยนะที่เราเคยไปมามันรู้สึกว่ามันเป็นทิเบตที่ไม่ได้แบบผสมผสานสร้างสรรค์กับความโมเดิร์นจนเสียแบบความรู้สึกความเป็นทิเบตไปอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะอย่าดราม่าแล้วกันความรู้สึกที่ผมรู้สึกจริงๆที่เซอร์ไพรส์มากเลยคือเส้นทางที่กลับจาก Everest Base Camp กลับมาจนถึงลาซาเนี่ยจากชิกาเซ่เนี่ยมาเกียนเซ่แล้วก็จากเกียนเซ่เราก็ได้เห็นป้อมแบบสวยๆแล้วก็จากเกียนเซ่เนี่ยข้ามพาสมาวันนี้เป็นเส้นทางที่สวยที่สุดของการขับขี่ในทิเบตของผมเลยเพราะว่ามันได้เห็นหลายฟิลมากๆเห็นตั้งแต่พาสที่เป็นภูเขาหิมะคาโรล่าเห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ที่เขาเลี้ยงแยกเลี้ยงแกะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอทะเลสาบยำดุกซึ่งผมแบบโอ้โหประทับใจอ่ะน้ำมันใสมากแล้วก็บรรยากาศดีมากผมอยากให้ใครที่มาเที่ยวลาซามาทิเบตเนี่ยแค่วนเล่นรอบๆลาซาตรงนี้ก็พอละมันก็จะได้ฟิลแบบโอ้โหภูเขาสวยๆเหมือนยุโรปแล้วก็ฟิลแบบได้ความเป็นทิเบตแล้วอ่ะ
จ๋งๆก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับก็ทริปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนร่วมทริปที่มากับเราทุกคนเลยนะครับที่ช่วยเหลือกันอย่างดีทั้งทีมมอเตอร์ไซค์ทีมบนรถทัวร์นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเวตามิลครับที่มาเสริมให้ผมมีแรงนะครับออกเดินทางตามความฝันทำตามแพชชั่นของผมจนจบทริปกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้อยากทำอะไรให้ไวเลยครับ สำหรับแฟนๆที่อยากจะมาทิเบตสักครั้งและอยากจะไปเห็นเอเวอเรสต์สักครั้งในชีวิตก็สามารถติดต่อไปได้ที่ทิเบตวิสตาเขาเป็นมืออาชีพเป็นเจ้าถิ่นที่จัดทริปให้เราจองที่พักจองทุกอย่างให้กับเราสะดวกสบายเหมือนผมและก็เพื่อนๆในทริปนี้เลยครับแถมยังมีไกด์มืออาชีพที่คอยมาแนะนำและก็อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราในทริปนี้สบายใจหายห่วงจริงๆครับ